ทั่วโลกต่างภาวนาให้สงครามจบลงเสียทีเมืองถูกทำลายผู้คนพลัดพรากและทุกประเทศเหนื่อยล้าทุกคนต้องการเพียงความสงบอีกครั้งแต่ในขณะที่ญี่ปุ่นรุกคืบพายุลูกใหม่ก็กำลังก่อตัวมหาอำนาจที่อยู่ไกลกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดอเมริกาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่ทุกก้าวของญี่ปุ่นกำลังผลักทั้งสองประเทศเข้าใกล้การปะทะครั้งใหญ่ญี่ปุ่นต้องการทรัพยากรแต่สหรัฐเป็นผู้ควบคุมน้ำมันความกดดันจึงสูงขึ้นและไม่มีฝ่ายไหนยอมถอยพอถึงปี 1941 ทะเลแปซิฟิกก็เหมือนทางดินปืนแค่ประกายเดียวก็พร้อมระเบิดเป็นสงครามเต็มรูปแบบญี่ปุ่นเชื่อว่าการโจมตีครั้งเดียวแบบเด็ดขาดอาจยึดสหรัฐได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะตอบโต้นี่คือการพนันที่อันตรายที่สุด